สดีค่ะพบกับแบมอีกแล้ววันนี้แบมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ดานังฮอยอันที่ประเทศเวียดนามที่นี่คือชายหาดหมิงเฟยค่ะเป็นชายหาดที่ยาวติดอันดับของโลกและตรงนั้นจะเห็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่จะเป็นไฮไลท์ของหาดเราจะไปเลือกอาหารทะเลตรงนู้นแล้วก็สั่งว่าจะทำอะไรแล้วเขาจะเอามาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะไปเลือกเลยมื้อนี้ทั้งหมดก็เป็นเงินจำนวน2,391,700 ดองนะคะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,600